ไปครับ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 สวัสดีครับพวกเราหายหน้าออฟโรดนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปบุกป่าฝ่าดงมินิแคมปิ้งกันที่เขาตาเหมียนจังหวัดระยองกันครับ
ไม่หยุดไปแล้วครับผ่านรถคอนไปแล้วครับผมไปแล้วผมดันไปอย่าไปหยองครับผมดันไปอย่าไปหยองครับดันไปอย่าไปหยองดันไปอย่าครับไปมอนให้มันไปมาแล้วผมวอร์จูเนอร์แล้วต้นเทค2ครับเทค2ครับไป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 ครับโอ้โหไปครับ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 ไปแล้วไปเลยเทค2ผ่านครับไปเทค2มาอย่าไปหยองอย่าไปหยองได้ก็ไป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 อย่าไปหยองครับผมเทค2ครับผมดันเข้าไปอย่าไปหยองครับผมอัดเข้าไปสุดครับหยุดอยู่ที่อู่ไม่ต้องไปบอกร้ายมันครับโตแล้วอย่าไปหยองเลยดันเข้าไปเลยอย่าไปหยองเลยอย่าไปป๋องเลยอย่าไปป๋องเลยครับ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 ดันเข้าไปครับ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 โอ้ยนี่หยองเลยครับผมเราล่าพร้อมพังดันเข้าไปครับผมดันให้สุดหยุดที่อู่ครับผมทีมงานปีกต้องฮัดคอช้อนก็มีนะไหนช้อนอ่ะเห็นออกมาอย่างนี้นี่ไง
แล้วลงในหมู่บ้านดิมันไม่บิดกันแข่งกันหน้าหมู่บ้านเนี่ยนี่ครับตอนนี้เรากำลังทำหมูย่างอังกอร์คืออะไรวะผมรถเหรอนี่ลอยบนเรือซับเวย์ยังไงครับท่านผู้ชมแดกได้ก็แดกไม่ได้ก็โยนทิ้งลงเขาไปไม่ต้องปรุงเยอะไม่ต้องหมักเยอะเฮ้ยแต่เด็กถ้าเดินลงไปที่แบบว่าฝนป่ะว่าฝนเฮ้ยนี่อะไรวะลงคันไหนผมลงคันสีดำอ่ะยากอังกอร์งานโปรดักชั่นได้แล้วพี่นุ๊กได้แล้วอันนี้ดีว่ะไม่ดีได้ไงพี่แม็กใช่เลยหมูหนังกรอบมากกรอบ